ก้องกินกรีนทอล์กพอดแคสต์ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือภูเขาขยะแห่งหนึ่งในประเทศไทยครับและวันที่เรากำลังอัดคลิปนี้กันอยู่ก็มีไฟไหม้ภูเขาขยะแห่งหนึ่งด้วยนะครับผมซึ่งเป็นเหตุที่เกิดขึ้นประจำอยู่แล้วนะครับลองทายกันดูนะครับว่าประเทศไทยของเรามีบ่อขยะกี่แห่งครับ10 แห่ง20 77 100 200 500เยอะไปไหมครับประเทศไทยของเรานะครับมีบ่อขยะประมาณ 1,900 แห่งครับแล้วลองทายดูนะครับว่าในจำนวนเกือบ 2,000 แห่งเนี้ยมีบ่อขยะที่มีการจัดการอย่างถูกต้องตามมาตรฐานกี่แห่ง72 แห่งครับคือแทบจะไม่ถึง 5% เท่านั้นเองอะไรทำให้เรามีขยะล้นประเทศจนเป็นประเทศเล็กๆที่ติดอันดับการสร้างขยะพลาสติกเป็นอันดับต้นๆของโลกมาโดยตลอดนะครับอะไรที่ทำให้การจัดการขยะของเรามันติดขัดมันไม่เป็นไปอย่างยั่งยืนและกำลังจะมีเครื่องมืออะไรที่มาจัดการให้การจัดการขยะในประเทศเรานั้นดีขึ้นนะครับสนับสนุนโดยศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการของเสียเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมวันนี้ครับเราจะมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการขยะตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับหมวกใบแรกของเธอนะครับก็คือนักวิจัยชำนาญการแห่งสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับส่วนหมวกใบที่2นะครับก็คือที่ปรึกษาโครงการจุฬาซีโร่เวสต์ที่ทำให้จุฬาเนี่ยเป็นต้นแบบในการจัดการขยะนะครับมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมหมวกอีกใบก็คือคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายด้านการจัดการขยะต้นทางของกรุงเทพมหานครของเรานะครับและหมวกใบสุดท้ายก็คือประธานกลุ่มของเสียชุมชนจากศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการของเสียเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนในการผลักดันงานวิจัยร่วมกันเป็นเครือข่ายนะครับก้องกินกรีนทอล์กพอดแคสต์วันนี้นะครับจะมาคุยกับอาจารย์กุ๊กดร.สุจิตราวาสนาดำรงดีครับสวัสดีครับอาจารย์กุ๊กครับสวัสดีค่ะเราเจอกันบ่อยๆมากๆในเวทีในงานต่างๆเกี่ยวกับเรื่องขยะอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นอาจารย์กุ๊กนี่ก็เป็นหนึ่งในที่ปรึกษาของผมเลยทั้งหลังไมค์ต่างๆในการขอคำแนะนำในเรื่องของการทำคอนเทนต์แยกขยะอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะทราบที่มาที่ไปของอาจารย์นิดนึงครับว่าได้ยินว่าอาจารย์เรียนจบมาจากคณะรัฐศาสตร์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วเส้นทางตรงนั้นเป็นไงบ้างไงตอนนี้มาทำงานหนักๆเรื่องการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะอย่างเงี้ยฮะค่ะเราแค่อยากจะทำงานทางด้านการพัฒนานะคะก็พอได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นไปเรียนที่ญี่ปุ่นปริญญาโทปริญญาเอกอะค่ะก็เรียนอาจารย์ที่ปรึกษาเขาทำด้านสายเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมค่ะการเรียนทางด้านสายนี้มันจะทำให้เราเข้าใจเรื่องของเครื่องมือเชิงนโยบายในการจัดการสิ่งแวดล้อมหรือว่าเราดูเรื่องของการประเมินต้นทุนผลประโยชน์ว่าถ้ารัฐเนี่ยจะลงทุนโครงการหรือกฎหมายด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะมีต้นทุนต่อสังคมยังไงเห็นหลักๆก็คือจะในวิถีชีวิตประจำวันของเราที่ว่าเราจะต้องแยกขยะเหมือนบ้านเขาเนาะถ้าเราทิ้งมั่วพนักงานเก็บขยะก็จะไม่เก็บเขาจะติดป้ายประจานเลยค่ะเตือนว่าเนี่ยทิ้งผิดนะให้กลับไปแยกใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เคยเจอมาค่ะเขาก็จะสอนให้คนเนี่ยกลัวน้ำก่อนเนาะค่ะแต่ว่าคนไทยยังไม่ชินตรงนี้เพราะว่าเคยไปแล้วก็ไปพักบ้านเพื่อนญี่ปุ่นแล้วเราก็เปิดปากกระป๋องแล้วอยู่เมืองไทยพอเปิดเสร็จเทอาหารในกระป๋องเสร็จเราก็จะโยนทิ้งใช่ไหมคะเขาบอกเราจะโยนทิ้งเขาบอกไม่ได้เขาจะเอามากลัวน้ำก่อนเราก็เลยรู้อ๋อต้องทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะขั้นตอนพิเศษเพิ่มขึ้นทุกวันนี้ผมแบบเอาขยะกลัวน้ำก่อนแล้วก็ยังมีคนมาคอมเมนต์ว่าจะล้างทำไมเสียเวลาเปลืองน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันจะบอกกับทุกเวทีว่าแค่เรากลัวน้ำเราเปลี่ยนจากคำว่าขยะมาเป็นวัสดุได้เลยเปลี่ยนคำว่าขยะเป็นทรัพยากรได้แค่เราทำนิดปรับนิดเดียวเองเพราะว่าพอกลัวน้ำเนาะเราก็จะเก็บได้ในบ้านเรามันก็จะไม่เน่าเหม็นเนาะเราก็จะไม่ยี้กับมันว่างั้นเถอะแล้วมันก็ส่งต่อได้ง่ายขึ้นครับ
รวมๆแล้วนี่ตั้งแต่เข้าวงการขยะ พูดคำว่าเข้าวงการขยะเหมือนผมก็เหมือนกันเข้าวงการขยะ ตั้งแต่อาจารย์เข้ามาวิจัยดูแลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องขยะเนี่ยกี่ปีแล้วฮะอาจารย์ก็น่าจะเกือบ17 ปีอะค่ะนั้นก็ไปไล่ดูว่าเราศึกษาเรื่องสัญญาบาเซลมาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยจากคำถามคุณก้องก็เลยลองไปนั่งไล่ดูอย่างเรื่องขยะอิเล็กทรอนิกส์เราก็ทำเรื่องของพัฒนากฎหมายการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วยหลักการ EPR เนอะหลักการความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นของผู้ผลิตครับผมค่ะเพิ่งมาระยะหลังเนี้ยที่ลงระดับพื้นที่ก็คือระดับองค์กรอย่างจุฬาซีโร่เวสหรือว่าลงไประดับชุมชนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีประมาณนั้นคือไปทุกวงการแล้วจัดค่ายเด็กด้วยอยู่กับเรื่องนี้มาโอ้โห17 ปีเนี่ยสถานการณ์ขยะบ้านเรามันเป็นยังไงครับมันแย่แค่ไหนในสายตาอาจารย์ในแง่ปลายทางแล้วกันเนาะครับที่คุณก้องก็รู้ว่าที่ประเทศไทยเรามีบ่อขยะ 2,000 กว่าแห่งครับซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้หรือบางทีก็ไม่ได้สนใจครับว่ามันมีอะไรแบบนี้อยู่คือถ้าเทียบกับเรื่องปัญหาฝุ่นน่ะเราก็เดือดร้อนกันทั่วหน้าเราก็จะเรียกร้องรัฐบาลต้องแก้ปัญหาสิแต่เรื่องขยะมันไม่ใช่ไงขยะคือพนักงานหรือเราเก็บขยะมาเก็บจากบ้านเราแค่เห็นว่ามันขยะมันออกไปจากบ้านเรามันจบแล้วไงเราคิดว่าเราไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาใช่เราไม่คิดว่าเป็นปัญหาแต่เราไม่รู้ว่าปัญหาที่ท้องถิ่นน่ะเอาไปผักไว้อยู่ตรงไหนอยู่ในส่วนไหนของประเทศไทยแล้วใครกำลังเดือดร้อนกับปัญหานั้นบ้างขยะมูลฝอยบ้านเราอ่ะคือประมาณเกือบ27 ล้านตันต่อปีพูดไปอย่างนี้คนก็เฉยๆกูก็ชวนคิดว่าไอ้1 ตันเนี่ยมันเทียบเท่ากับรถยนต์1 คันเลยนะแล้วเรากำลังสร้างรถยนต์คันใหม่27 ล้านคันต่อปีอ่ะคุณไม่ตกใจเลยเหรอแล้วมันปีไหนแล้วอย่างพลาสติกมันไม่ได้ย่อยสลายนะแล้วมันปีไหนคือไม่มีคนคิดแล้วก็ไม่ได้คิดต่อว่าไอ้พลาสติกที่มันย่อยสลายยากเนี่ยมันก็จะแตกตัวได้เป็นไมโครพลาสติกใช่ไหมคะที่คุณก้องก็รู้แล้วตอนนี้มันก็ปนเปื้อนเข้าสู่ห่วงโซ่อาหารสุดแล้วขยะที่เราผลักมันไปมันก็กลับมาหาเราในรูปแบบการปนเปื้อนในอาหารที่เราทานนั่นแหละแต่คนไม่ได้เชื่อมโยงกันอย่างนั้นเห็นว่าขยะออกไปจากหน้าบ้านเราคิดว่าปัญหามันหมดไปแล้วแต่จริงๆแล้วไปอยู่อีกที่หนึ่งไปสร้างปัญหาที่ใหญ่ขึ้นด้วยซ้ำและก็อาจจะวนกลับมาหาเราในทางใดทางหนึ่งอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ยังบอกบ่อขยะที่จัดการไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะบางทีจะเห็นข่าวไฟไหม้บ่อขยะไฟไหม้บ่อขยะก็ซ้ำเติมฝุ่น PM2.5 เข้าไปอีกคือเขาไม่เห็นความเชื่อมโยงไงหรือว่าการที่เราทิ้งทุกอย่างไปในบ่อขยะมันก็ทำให้เกิดก๊าซมีเทนซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนอย่างเงี้ยค่ะมันก็เชื่อมโยงกันหลายๆส่วนด้วยกันวนกลับมาไม่ว่าจะทางอากาศทางอาหารหรือแม้แต่ทางอุณหภูมิของโลกแล้วก็ส่งผลกระทบอะไรต่อแล้วก็ระยะยาวคือมันน้ำชักขยะมันก็จะปนเปื้อนสู่แหล่งดินแหล่งน้ำใต้ดินนั้นถ้าลงแหล่งน้ำบาดาลนี้ก็ไปไกลเลยค่ะมันก็บำบัดได้ยากมากๆปนเปื้อนไปแล้วก็จบเลยค่ะแต่เรายังใช้วิธีการฝังกลบเป็นหลักอยู่ใช่ไหมครับและก็ที่ตัวเลขที่น่าช็อกก็คือว่าบ่อขยะประมาณ 2,000 บ่อที่อาจารย์บอกเนี่ยที่ถูกต้องตามมาตรฐานเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณไม่ถึง 10% เองประมาณ 5% เองครับ 95% จัดการไม่ถูกต้องแสดงว่า90%กว่านี่ก็คือเทกองไว้อย่างนั้นไม่ได้มีการแบบดูแลเรื่องสุขาภิบาลหรือสุขอนามัยอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วอาจจะเกิดไฟไหม้อะไรอย่างนี้ขึ้นมาด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วคนก็จะคอมเมนต์บอกว่าทำไมไม่สร้างเตาเผาล่ะทำไมไม่สร้างเตาเผาเลยอาจารย์คิดว่าเป็นทางออกไหมฮะเตาเผาขยะมันถ้าสร้างดีก็ช่วยได้ระดับหนึ่งถ้าไม่ระวังเรื่องการควบคุมมลพิษดีๆเนี่ยมันจะถ้าทิ้งมั่วด้วยทิ้งปนด้วยอะค่ะมันจะเกิดสารก่อมะเร็งตัวไดออกซินฟิวรานซึ่งมันยากต่อการที่จะตรวจสอบติดตามตรวจสอบนะคะอย่างไดออกซินมันไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วมันเป็นสารก่อมะเร็งทั่วโลกแล้วการที่สร้างเตาเผาเยอะเนี่ยมันจะสวนทางกับหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนด้วยที่เราอยากจะเอาหมุนเวียนทรัพยากรกลับมาใช่ไหมใช่ไหมคะคือเผาแล้วมันหมดไปเลยค่ะมันจบท้องถิ่นบอกขึ้นเตาเผาให้เอกชนสร้างเตาเผาหรือว่าโรงไฟฟ้าขยะแต่ไม่ได้ทำควบคู่คือให้คนแยกขยะที่ต้นทางทิ้งเหมือนเดิมรวมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบบ้านเราสัดส่วนของขยะอินทรีย์มันมากไงเศษอาหารมันเยอะมันมีความชื้นสูงมีความเป็นน้ำสูงถ้าโรงไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้เพิ่มระบบ pre-treatment ก่อนเข้าเตาขยะเข้าไปมันก็ทำให้เตามันเผามันก็พังเร็วเนาะแล้วก็ที่บอกว่าถ้าไม่แยกต้นทางดีๆพวกเอาไม้เอาอะไรพลาสติกที่มีค่าคลอรีนสูงเข้าไปก็ทำให้เกิดสารไดออกซินได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีปัญหาตามมาอีกแถมมันไม่ใช่ทุกอย่างที่เผาได้อันนี้คนไม่ค่อยเข้าใจ
สองคืออย่างเช่นอิฐหินปูนทรายที่มันไม่มีค่าความร้อนเนี่ย ครับ เขาก็ไม่ส่งเข้าเตาเผานะ อ๋อ เราก็ต้องแยกออกมาใช่ไหมคะ ครับ อันที่สองก็คือว่าเผาแล้วไม่ใช่ทุกอย่างหายไป เราจะเหลือขี้เถ้ามาอีก 30% ครับ ที่ต้องไปกำจัดอีก ครับ มันมีเท่าหนักเท่าเบา อืม ที่เท่าเบาก็เป็นมลพิษอีก ครับ ก็เป็นของเสียอันตรายที่ต้องไปกำจัด ครับ มันไม่ได้แก้ปัญหาอย่างยั่งยืนจริงๆอะค่ะ ครับ แต่ถามว่ามันก็คงจำเป็นระดับหนึ่ง ครับ แต่ว่าที่ต้องทำควบคู่คือเรื่องของการลดและคัดแยกขยะที่ต้นทางด้วยค่ะ ไหนๆแวะมาพูดเรื่องนี้แล้วต่อเนื่องไปเลย คนก็จะยกตัวอย่างประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาเอาไปเผาหมดเลยแล้วก็เขาก็เอาเท่ามาไปถมแผ่นดินอะไรเนี่ยซึ่งอาจารย์เคยเขียนบทความตรงนี้ไปด้วยอะไรเงี้ยครับ ใช่ค่ะ อยากให้ ก็ ให้ความเข้าใจตรงนี้ เพื่อที่จะแก้ความ perception แบบนี้แหละที่คิดว่าก็เผาได้เหมือนสิงคโปร์ก็ได้นี่ไม่เห็นมีปัญหา ครับ แต่อย่าลืมว่าเขามีเตาเผาที่ขนาดใหญ่4แห่งนะครับ ที่เขาต้องลงทุนค่อนข้างสูงในการเรื่องระบบบำบัดมลพิษค่ะ ครับ แต่เขามีสถานที่ฝังกลบแค่ที่เดียวนะคะที่บอกข้อจำกัดของเตาเผาไปในสิงคโปร์ประสบปัญหาเรื่องขี้เถ้าเรื่องของการฝังกลบ ครับ มันตัวแลนด์ฟิลอ่ะมันจะเต็มอยู่แล้วเขาก็เลยมองว่าเขาใช้วิธีนี้ต่อไปอีกไม่ได้แล้ว ครับ ตอนหลังรัฐบาลองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมเขาก็เลยออก Zero Waste Master Plan ขึ้นมา ครับ แผนแม่บทที่จะทำให้ประเทศไปสู่ประเทศที่ปลอดขยะ ครับ แต่ไม่ใช่แค่แผนเนาะเขาก็จะมีการออกกฎหมายควบคู่ไปด้วยค่ะค่ะก็จะในปี 2019 นะคะ ครับผม ออกเรื่องของกฎหมายที่ทำให้สร้างความยั่งยืนของทรัพยากร ครับ Resource Sustainability Act นะคะ ครับ RSA แล้วในกฎหมายเขาเนี่ยเขาวิเคราะห์มาแล้วว่าขยะประเภทไหนที่เป็นปัญหากับประเทศเขามากที่สุด3อันดับแรกก็คือ Food Waste นะคะแล้วก็บรรจุภัณฑ์ ครับ แล้วก็ขยะอิเล็กทรอนิกส์ถ้า Food Waste เนี่ยก็คือใช้วิธีการที่ให้ต้นทางหรือเจ้าของอาคารเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องคัดแยก Food Waste แล้วก็เอามันไปใช้ประโยชน์เลยนะ คือถ้าคุณจัดการออนไซต์ไม่ได้คือที่บ้านคุณที่อาคารคุณไม่ได้ที่เอาไปแปลงเป็นปุ๋ยหมัก หรือใช้วิธีการอื่นๆเนี่ย ครับ ต้องส่งต่อให้กับผู้รับบำบัดกำจัดโดยเฉพาะนะ คุณต้องหาที่ส่งเอง Food เขาต้อง waste ส่งใช่เขาต้องจัดการแบบเพิ่มเข้มข้นขึ้นนะคะแล้วบรรจุภัณฑ์ก็จะใช้หลักการ EPR ที่บอกเข้ามาจับเช่นเดียวกับเรื่องขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วยค่ะก็จะเอาหลักการที่ให้ผู้ผลิตเข้ามารับผิดชอบจัดระบบรับคืน ครับ บรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้วหรือไปจัดการอย่างถูกต้องไป ครับ รีไซเคิลหรือ reuse ก็ตาม โอ้คือที่คนเห็นตามหน้าสื่อว่าเฮ้ยสิงคโปร์เขามีเตาเผาขยะเทคโนโลยีดีมากเขาแบบว่าเผาทุกอย่างจบอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ แล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่าสนับสนุนว่าต้องเผาไปเลยทุกอย่างก็ต้องมีการจัดการนั่นแหละต้นทางก็คือต้องแยกก่อนอยู่ดี อย่างที่อาจารย์บอกคือฟู้ดเวสต์ ค่ะ บรรจุภัณฑ์ แล้ว ขยะ ก็ อิเล็กทร ต อ อน นิก หลัง ส์ ก็จะมี2023 ก็มีออกปรับแก้กฎหมายเล็กน้อยกฎหมายเนี้ยค่ะ ให้ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตรายใหญ่ขนาดใหญ่นะคะ ครับ งดแจกถุงพลาสติกฟรีด้วยค่ะตราบใดที่เราได้ของฟรีอ่ะ ครับ เรามักจะใช้อย่างไม่คิดใช้อย่างฟุ่มเฟือย ครับ แล้วก็ทิ้งมันไปอย่างไม่รู้ค่า ครับ แต่ถ้าคุณต้องเสียเงินปุ๊บอ่ะคุณจะไม่ยอมเสียทุกครั้งที่คุณไปช้อปปิ้งอ่ะ ครับ แล้วคุณจะปรับพฤติกรรมการพกถุงผ้ามามากขึ้น ครับ นะคะนี่ก็เป็นความคาดหวังของรัฐบาล ครับ ไม่ใช่ว่าอยากให้ห้างเขาได้เงินเนาะ ครับ แต่ว่าเพื่อจะปรับพฤติกรรมของประชาชนมากกว่า ครับ อันนี้คือเป็นกฎหมายเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะทั่วโลกต่างประเทศเขาก็เริ่มจากคือถ้าจะแบนกฎเรื่องถุงพลาสติกเขาก็จะเริ่มจากการออกกฎหมายนั่นแหละค่ะ ไม่เหมือนประเทศไทย กฎของเราเนี่ยมีรณรงค์กันอยู่พักใหญ่ ๆ อยู่พักหนึ่ง ใช่ค่ะ แต่นั้นยังไม่ถึงขั้นกฎหมายใช่ไหมครับ ใช่ค่ะหลายๆคนก็เข้าใจผิดคิดว่าเรามีกฎหมายแล้วซึ่งไม่ใช่มันเป็น ไม่ใช่ ความสมัครใจของห้างร้าน อ่า แล้วพอจุดอ่อนของการเป็นภาคสมัครใจก็คือว่า พอประชาชนไม่เข้าใจต่อว่าห้างมาก สุดท้ายห้างแอบมายอมแจกก็ปรับนโยบายใหม่ เพราะไม่มีกฎหมายบังคับ จริงๆแล้วพี่มองว่ามันเป็นความอะไรอ่อนแอหรือความไม่แอคทีฟของภาครัฐด้วยนะ ครับ ที่ไม่เร่งการออกกฎหมายมาแบ็กอัพการดำเนินงานของผู้ประกอบการอะ ครับ ถ้าเป็นต่างประเทศคือจะมีกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะบ่นนะบ่นรัฐ ฉันแจกไม่ได้ฉันผิดกฎหมาย บอก กฎ ว่า หมายมันบอ คือก ห้างสามารถอ้างกฎหมายได้ไงคะแต่ของเรามันไม่ใช่ไง ครับ ห้างก็รับเละไปทีนี้จริงๆแล้วเขาทำได้ดีกว่านี้หรือลดแรงต้านได้มากกว่านี้ในเรื่องของการสื่อสารสร้างความตระหนักกับเรื่องการรีพอร์ต
ว่าเงินที่คุณขายถุงอ่ะคุณเอาไปทำอะไรหรือคุณบริจาคให้กับองค์กรสาธารณกุศลต่างๆอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่คนจะต่อต้านหรือว่าคนจะคอมเมนต์และกันเยอะๆก็คือว่ากลายเป็นเรื่องของมีผลประโยชน์ว่าคนนั้นได้เปรียบในการขายถุงคนนั้นลดรายได้ลดเพิ่มกำไรในการขายถุงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะพี่เคยทำวิจัยว่ามีกี่ประเทศแล้วนะที่เขามีการแบนหรือว่างดแจกถุงพลาสติกฟรีเนี่ยมากกว่า100ประเทศแล้วนะคะที่เขามีออกมาตรการมาแล้วค่ะคือมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะไม่ใช่กฎหมายบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกฎหมายส่วนใหญ่เป็นกฎหมายด้วยน้อยมากที่จะเป็นแบบภาคสมัครใจอย่างที่พี่ก็มักจะยกตัวอย่างของนอร์เวย์ห้างเขารวมตัวกันก็บอกว่าทุกคนไม่แจกถุงเหมือนกันนะก็คือมีเก็บเงินแล้วเขาตั้งกองทุนของห้างเองด้วยนะกองทุนค่าถุงพลาสติกแล้วก็มี NGO ประเทศไทยไปขอทุนจากเงินจากกองทุนของเขาเนี่ยมาทำงานในประเทศไทยจริงๆก็เคยเสนอโมเดลกับประเทศไทยว่าถ้าในช่วงที่ไม่มีกฎหมายหรือมันออกยากเนี่ยห้างก็ทำแบบนี้ก็ได้นะถ้ารวมกลุ่มกันได้เนี่ยเราตั้งกองทุนแล้วคุณรีพอร์ตอย่างโปร่งใสมันก็จะลดแรงเสียดทานกับประชาชนลงไปได้เนาะยังมีอีกหลายโปรเจกต์ที่น่าทำนะครับเช่นติดตั้งจุดเติมน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าสมมติมันถูกพัฒนาเราก็จะลดการใช้พลาสติกลงไปอีกนะครับถ้าสมมติว่าเราได้เงินจากตรงนี้มาอย่างเงี้ยครับก็ประชาชนที่เขาไม่ได้รับการแจกถุงเขาอาจจะเข้าใจว่าโอเคเขาซื้อถุงเพราะว่ามันไปสนับสนุนตรงนี้ด้วยเขาก็อาจจะแบบลดแรงเสียดทานลงใช่ค่ะหรือว่าเราจะไปอุดหนุนการวิจัยและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ทางเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเนี้ยค่ะมันก็ได้เนาะอุดหนุนอย่างเช่นที่เราบอกว่าทำไมแบรนด์มันไม่มีกฎหมายแบรนด์กล่องโฟมแต่ว่ากล่องชั้นอ้อยมันก็ยังแพงกว่าร้านค้าก็จะไม่เลือกใช้ใช่ไหมคะคุณไปอุดหนุนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทำให้ราคามันจับต้องได้มากกว่านี้ร้านค้ามันก็จะก็น่าจะใช้ได้มากขึ้นเลยค่ะยังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่น่าทำมากเลยแต่คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้ารัฐไม่เอาจริงมันก็ยากคือรัฐบาลไทยที่ผ่านมาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะใช้วิธีการขอความร่วมมือซึ่งก้องกลิ่นก็อยู่ในวงการนี้มาเท่าไหร่แล้วคะขอมาหลายมือแล้วครับคือการขอความร่วมมือมันไม่ได้ผลนะคะเพราะว่าเรียนเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมมาเนาะเราจะมองว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมมันเกิดมาจากความล้มเหลวของตลาดราคาสินค้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้บวกต้นทุนสิ่งแวดล้อมเข้าไปยกตัวอย่างเรื่องฝุ่นเกษตรกรที่เผาใช่ไหมคะเผาไร่อ้อยฟางข้าวต่างๆเนี่ยคือเขาก็ผลักต้นทุนสิ่งแวดล้อมเราทุกคนก็รับเคราะห์ไปเรื่องของ PM 2.5 หรือว่าจากรถยนต์ที่เราใช้ดีเซลเยอะหรือรถบรรทุกเนาะอย่างไปคุมรถบรรทุกที่ปล่อยควันดำถามว่าถ้าเราภาครัฐเอาจริงนะจัดการรถบรรทุกทั้งหมดนะไม่ให้ใช้แบบดีเซลปรับเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าหรือว่ารูปแบบพลังงานสะอาดคอที่สูงขึ้นน่ะมันคือต้นทุนค่าขนส่งมันไปบวกในต้นทุนสิ่งแวดล้อมต้นทุนสินค้าของเราถามว่าประชาชนเนี่ยยอมจ่ายไหมกับต้นทุนที่สูงขึ้นเนี่ยค่ะมันเป็นตัวที่ว่าเราเนี่ยยังห่วงมิติผลกระทบทางเศรษฐกิจมากกว่าผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมสมัยก่อนจะทำได้แต่ว่าพอมันวิกฤตสิ่งแวดล้อมมันเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะมันปล่อยไปแบบนี้มันไม่ได้ด้วยกลไกตลาดนั้นรัฐก็ต้องเข้ามาแทรกแซงด้วยการออกกฎหมายอย่างที่บอกว่าทำไมทุกคนกำลังผลักดันเรื่องร่างพรบอากาศสะอาดเพราะว่ามันจะทำให้ผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายไม่ใช่ผู้เสียภาษีเป็นผู้จ่ายเป็นผู้รับเคราะห์แบบนี้ค่ะแต่ว่ากระบวนการออกกฎหมายบ้านเรามันก็ใช้เวลาแล้วก็ค่อนข้างยากอยู่ที่อาจารย์กุ๊กพูดมามันคือหลักการของ EPR หรือเปล่าครับก็นำหลัก polluter pay principle มาใช้ค่ะคือหลักการผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายมาใช้เช่นเดียวกันค่ะEPR คืออะไรและเกี่ยวข้องกับพวกเราต้องเท้าความก่อนว่าปัญหามูลฝอยปัจจุบันเนี่ยเราอยู่บนพื้นฐานภาระหน้าที่ตามกฎหมายคือท้องถิ่นมีหน้าที่ตามกฎหมายในการเก็บขนกำจัดขยะแล้วงบประมาณที่รัฐต้องเสียไปมันมาจากเงินภาษีของพวกเราทุกคนประมาณ 20,000 กว่าล้านบาททุกปีผู้สร้างขยะผลักภาระให้กับท้องถิ่นจัดการในต่างประเทศเนี่ยเดิมกฎหมายก็จะให้ท้องถิ่นจัดการเหมือนกันแล้วทอมัสลิงควิสที่เป็นนักวิชาการที่สวีเดนน่ะเขากลับมาคิดว่าทำไมเราไม่มองไปที่ผู้ผลิตเขาเป็นผู้ผลิตสินค้าให้เรา
ทำไมเขาไม่มารับผิดชอบเขาก็เลยเสนอแนวคิดเรื่องของ EPR เข้ามานะคะ Extended Producer Responsibility หลักการที่มันขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิตในยุคแรกเนี่ยก็จะเน้นให้ผู้ผลิตเนี่ยลงทุนในการ collection คือเก็บกับระบบ take back ก็จะเกิดขึ้นเก็บกับจากผู้บริโภคนี่เขาก็อาจจะจัดระบบรับคืนเองก็ไปตั้งจุดรับคืน drop off นะคะตามจุดต่างๆแล้วคือประชาสัมพันธ์สื่อสารสร้างความรักให้ประชาชนแยก product นั้นน่ะแล้วก็ส่งคืนตามจุดต่างๆหรือว่าไปทำความร่วมมือกับทางรัฐบาลท้องถิ่นซึ่งเป็นคนเก็บขยะจากครัวเรือนอยู่แล้วให้เก็บแยกประเภทมันก็คือหลักการนี้เป็นตัวช่วยท้องถิ่นนั่นเองนะคะค่ะเข้ามาในการดำเนินงานแล้วก็ระดมเงินทุนนะคะเพราะว่าผู้ผลิตจะต้องลงขันกันหลายคนก็จะถามว่าถ้าผู้ผลิตออกแสดงว่าคอสถูกผลักให้กับราคาสินค้าใช่ไหมใช่ค่ะมันก็จะถูกผลักนะแต่ว่ามันไม่ได้ทั้งหมด 100% นะคะแล้วก็คอสเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นเท่าที่ติดตามดูเนี่ยอย่างตอนนี้เรากำลังผลักดันเรื่องร่างกฎหมายจัดการบรรจุภัณฑ์อยู่ด้วยหลักการ EPR นะคะเราก็ดูตัวอย่างของต่างประเทศแล้วก็ลองมาคำนวณในประเทศไทยนะคะคอสมันเนี่ยมันอาจจะหลักสตางค์อะค่ะ5 สตางค์หรือ10 สตางค์ต่อชิ้นนะคะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเมื่อก่อนเขาขายสินค้าปุ๊บเดี๋ยวนี้เขามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเก็บกับสินค้าของเขาบรรจุภัณฑ์อะไรของเขากับมันด้วยซึ่งอาจจะมีคอสการดำเนินการตรงนั้นใช่ค่ะซึ่งคนก็จะตกใจว่าเฮ้ยอย่างนี้ของก็แพงขึ้นหรือเปล่าจริงๆแล้วพอคิดคำนวณออกมาแล้วมันบวกเข้าไปในหลักสตางค์เท่านั้นเองไม่ได้เป็นแบบว่าปัจจัยอะไรแบบตกใจอะไรน่าตกใจอะไรขนาดนั้นมันไม่ได้สูงจนขนาดนั้นภาครัฐก็ต้องดูผลกระทบทางเศรษฐกิจด้วยเนาะเขาก็จะต้องควบคุมราคาสินค้าไม่ให้สูงเกินไปแล้วตามที่ได้ศึกษามาเนี่ยพอมันเป็นกลไกตลาดเนี่ยมันจะเกิดการแข่งขันระหว่างผู้ผลิตบางคนก็แอบจะแอบซอฟต้นทุนบางส่วนไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างกรณีจริงๆแล้วรัฐก็มีกรณีตัวอย่างการเก็บภาษีน้ำตาลถามว่าต้นทุนราคาสินค้าพุ่งอย่างก้าวกระโดดไหมราคาน้ำดื่มเราที่ใส่น้ำตาลไปมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างแต่เราสังเกตว่าโลชูการ์มันเยอะขึ้นในท้องตลาดใช่ไหมคะคือเครื่องดื่มจะหวานน้อยลงมันเป็นผลของเรื่องภาษีน้ำตาลเอาเหรอฮะผมนึกว่าเขาใส่ใจเทรนด์เรื่องการรักสุขภาพเขาโฆษณาแบบนั้นไงแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเขาจะต้องการจะลดภาระภาษีน้ำตาลนี่ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะที่ใช้การเก็บแท็กไปที่ผู้ผลิตแล้วเขาปรับพฤติกรรมในการผลิตสินค้าที่มันดีต่อสุขภาพประชาชนมากขึ้นเพราะรัฐอยากให้ประชาชนสุขภาพดีขึ้นไม่บริโภคน้ำตาลมากเกินไปก็เลยมาใช้กลไกทางด้านภาษีเข้าไปในการบีบบังคับผู้ผลิตให้ลดน้ำตาลลงอย่าใส่แบบว่าเครื่องดื่มไหนที่ใส่น้ำตาลเยอะก็ต้องเสียภาษีเยอะขึ้นเสียภาษีน้ำตาลก็แบบโลชูการ์กันเป็นแถวเลยเราก็เห็นเลยโลชูการ์ซีโร่ชูการ์ผมก็เทรนด์สุขภาพกำลังมาจริงๆแล้วมันมีความจำเป็นบางอย่างในเรื่องนี่คือเป็นตัวอย่างที่รัฐใช้มาตรการแทรกแซงไงแล้วมันได้ผลไงเช่นเดียวกันเราก็ลองใช้มาตรการที่จะมาทำให้เพื่อสิ่งแวดล้อมบ้างไม่ใช่แค่เพื่อสุขภาพเนาะสิ่งแวดล้อมเราก็ต้องได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้หลักการ EPR ได้ข้อดีของ EPR เนี่ยมันจะปรับความรับผิดชอบโยกย้ายจากคำว่าท้องถิ่นหรือภาษีประชาชน taxpayer เนี่ย20,000 ล้านเนี่ยมาเป็นผู้ผลิตและผู้บริโภคผู้บริโภคก็แล้วแต่ว่าเราจะบริโภคสินค้าอะไรไงคือความแฟร์มันมากกว่าเข้าใจใช่ไหมคะคืออย่างพี่อาจจะชอบซื้อนมกล่อง UST แต่ว่าบางคนไม่ได้ซื้อนม UST เราก็คือจ่ายค่าสิ่งแวดล้อมค่ารีไซเคิลกล่องนม UST เพราะว่าเราบริโภคไงแต่คนอื่นเขาไม่ได้บริโภคเขาไม่ได้สร้างขยะชนิดนี้แต่ว่าถ้าเป็นภาษี tax เนี่ยมันจัดเก็บแวตมันก็เอามาโปะอันไงเหมือนเราเสียเท่ากันเสียพอๆกันกับงบจัดการขยะ 20,000 กว่าล้านนี้แต่อันนี้คือถ้าคุณสร้างขยะนี้คุณก็เสียใช่ค่ะครับแล้วก็จริงๆแล้วบ้านเรามีร้านทรงเก่าเนาะกูจะบอกเพิ่มด้วยว่าถึงแม้คุณจะเสีย10 สตางค์แต่ว่าถ้าคุณแยกขยะไปขายคุณก็ได้กลับมาไหมอาจจะได้สักครึ่งหนึ่งก็ได้5 สตางค์คุณก็กลับมาในรูปร้านขายกับร้านค้าองค์เก่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า EPR เนี่ยมันจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาว่าราคาขยะคุณก้องเคยขายเนอะทำไมคนไทยไม่แยกขยะเพราะว่าขยะมันถูกมากใช่ครับขนไปเต็มรถเลยได้มา40 บาทใช่ไหมคะงั้น EPR มันจะเข้ามา
เสริมเพิ่มกลไกรับซื้อขยะรีไซเคิลให้มันจูงใจประชาชนมากขึ้นค่ะเพราะมีเงินจากผู้ผลิตเข้ามาเข้ามาเติมค่ะแล้วก็จะช่วยมากๆก็คือกลุ่มที่ไม่เคยมีการรับซื้อมาก่อนอย่างเมื่อกี้พูดถึงกรณีกล่องนม UST เนาะไม่มีเมื่อก่อนไม่มีนะคะไม่มีใครรับซื้อเราก็โยนทิ้งไปเนาะแต่ตอนนี้มันเริ่มมีราคารับซื้อแล้วเพราะว่ามีการทำภาคสมัครใจ EPR ภาคสมัครใจโดยผู้ผลิตกล่องนมนั่นแหละค่ะบางเจ้าเนี่ยช่วยในการเพิ่มราคาทำให้เดิมไม่เคยมีใครรับซื้อเขาก็ไปทำงานกับร้านซุนเป่านะคะให้มีราคารับซื้อพอประชาชนเริ่มเรียนรู้กล่องนมขายได้ก็แยกผมสรุปง่ายๆอย่างนี้นะครับว่าพอผู้ผลิตต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของการเก็บขยะของเขากลับคืนมาเขาก็ต้องสร้างระบบเก็บกลับก็คืออาจจะต้องไปคุยกับร้านรับซื้อของเก่าแล้วก็ให้ราคาบรรจุภัณฑ์วัสดุของเขาเช่นกล่องนมฉันเป็นผู้ผลิตกล่องนมฉันต้องให้ราคานี้แล้วคุณเวลามีใครมาขายคุณก็ซื้อและคุณก็จะเก็บกลับมาให้ฉันอย่างนี้แหละครับใช่ค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้ามี EPR แบบเต็มรูปแบบนะคะผู้ผลิตเขาจะไม่ทำเองเพราะว่าคอสมันสูงมากจะเป็นการลงขันให้กับองค์กรกลางเข้ามาบริหารจัดการแทนค่ะนี่รูปแบบที่มันอาจจะเป็นการไม่ใช่แค่อินเทอร์วีหรือว่าแทรกแซงราคาตลาดบางส่วนเนาะแต่มันอาจจะทำให้คอสของระบบมันถูกลงทำให้เขาสามารถจะเพิ่มราคารับซื้อได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะเช่นอะไรเราก็ต้องเป็นวิเคราะห์ว่าร้านส่งเก่าหรือซาเล้งเขามีคอสตรงไหนต้นทุนตรงไหนเขาติดขัดอะไรอาจจะขาดเครื่องเบลเลอร์เครื่องบีบอัดEPR ก็จะเข้าไปช่วยสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าโรงงานรีไซเคิลยังขายวัสดุรีไซเคิลไม่ได้กล่องนมไปโรงงานรีไซเคิลแต่ว่า Product Upcycling มาขายไม่ออกEPR ก็เข้ามาช่วยดูส่งเสริมตลาดนู่นนี่นั่นเพราะเขาอยากจะให้มีปลายทางที่มันคอมเมอร์เชียลหรือมันขายได้จริงๆเนาะเพราะว่ามันจะลดต้นทุนในการอุดหนุนไงถ้าคุณแข็งแรงเนาะโรงงานรีไซเคิลแข็งแรงคุณจะได้เสนอราคารับซื้อได้เองเพราะคุณทำกำไรได้เนี่ย EPR ก็เข้าไปช่วยหนุนเสริมปลายทางก็คือจะวิเคราะห์ก่อนละค่ะว่าบรรจุภัณฑ์หรือ Product แต่ละประเภทเนี่ยมันมีเพนพอยต์ตรงไหนจะเข้าไปช่วยหนุนเสริมยังไงเพื่อให้เกิดกลไกตลาดให้ดีขึ้นอย่างนี้ค่ะมันมีวัสดุอะไรที่อาจารย์คิดว่ามัน challenge มากอะไรอย่างนี้ไหมครับสำหรับอย่างที่ยกตัวอย่างคือกล่องนมเนาะเพราะว่ามันเป็น multi layer นะคะคือกลุ่ม multi layer ทั้งหมดก็คือตอนนี้ไม่มีโรงงานรีไซเคิลใช่แล้วก็กลุ่มพลาสติกยืดค่ะกลุ่มฟิล์มอะค่ะ flexible packaging เนี่ยหรือถุงพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะถุงแกงอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้มันไม่มีปลายทางอย่างนี้นะคะ EPR ต้องมาคิดว่าเราจะต้องสร้างระบบปลายทางรองรับมันยังไงมากขึ้นนะคะ อีกหน่อยมันก็อาจจะมีโรงงานที่ upcycling ถุงพลาสติกหรือถุงแกงได้มากขึ้นก็ได้chemical recycling เข้ามามากขึ้นแต่ปลายทางเหล่านั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพวกเราแยกขยะอย่างถูกต้องนะคะผู้ผลิตเนี่ยคือเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์หรือผู้ผลิตแพคเกจจิ้งครับเจ้าของแบรนด์ค่ะเจ้าของแบรนด์แต่ว่าในกฎหมายเนี่ยก็จะกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่แบรนด์โอเนอร์นะคะที่เป็นเจ้าของสินค้าผู้จัดจำหน่ายก็ต้องช่วยรับคืนด้วยนะคะผู้บริโภคก็ต้องมีความรับผิดชอบในการแยกขยะแล้วก็ท้องถิ่นด้วยต้องเก็บแยกด้วยนะคะถ้ากฎหมายออกมาแล้วผู้ผลิตไม่ได้ทำตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สร้างระบบเก็บกลับเงี้ยเขาจะโดนปรับการที่บอกว่ามีกฎหมายคือมันจะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายเนาะมันก็ต้องมี compliance ก็คือถ้าคุณไม่ทำคุณก็ต้องมีความรับผิดทางกฎหมายก็แต่ที่เขียนกฎหมายก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าโทษทางพินัยอะค่ะก็คล้ายโทษปรับแต่จะไม่ใช่ทางอาญานะคะก็เป็นการจ่ายเงินให้กับรัฐแล้วเงินค่าปรับก็จะเอาเข้ากองทุนสิ่งแวดล้อมค่ะก็เอามาหมุนเวียนใช้ประโยชน์ในเรื่องสิ่งแวดล้อมต่อได้ค่ะอย่างนี้รู้สึกว่าผู้รับผิดชอบจริงๆก็จะคือเป็นผู้ผลิตหรือว่าเจ้าของสินค้าเนาะและจะจูงใจให้ผู้บริโภคอย่างคนทั่วไปเขาจะแยกขยะไหมครับเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้โดนปรับอะไรมันจะมีการจูงใจในกฎหมายก็มีโทษปรับให้กับประชาชนที่ไม่แยกขยะก็มีนะคะแต่เราก็รู้ว่ามันบังคับใช้ยากมากกับประชาชนค่ะจริงๆก็จะเป็นในเชิงที่ไม่ใช่ enforce แบบนั้นแต่อาจจะต้องให้อำนาจท้องถิ่นเช่นถ้าบ้านไม่แยกขยะคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ต้องเก็บขยะบ้านนั้นคือเราต้องให้อำนาจแบบนั้นกับท้องถิ่นแต่
แต่กฎหมายปัจจุบันไม่ได้อำนาจท้องถิ่นแบบนั้นผู้ผลิตเขาก็จะบ่นไหมครับว่าเนี่ยฉันก็สร้างระบบเก็บกลับแล้วนะมีจุดดรอปมีสร้างระบบซาเล้งร้านขายของเก่าเนี่ยแต่ลูกค้าฉันเขาไม่แยกเขาก็ทิ้งรวมอยู่ดีแล้วฉันจะเก็บกับขยะของฉันกลับมาได้ยังไงอย่างเงี้ยมันจะสร้างระบบก็ที่บอกว่ากฎหมายก็เลยเขียนว่าเป็นหน้าที่ของผู้บริโภคด้วยของประชาชนด้วยอีกส่วนหนึ่งจะมีหน้าที่ของทางหน่วยงานภาครัฐค่ะโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการที่จะต้องเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเรียนการสอนการสร้างความตระหนักให้ความรู้กับประชาชนก็ต้องเข้ามามากขึ้นค่ะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยนะคะครับผมแล้วก็ตัวหลักๆตัวหนึ่งก็คือท้องถิ่นที่บอกว่าจะเก็บแบบเดิมๆไม่ได้แล้วนะคุณต้องเก็บแยกอะไรอย่างเงี้ยนะคะนัดวันเก็บอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเราไม่ได้ไปบังคับแค่ตัวผู้ผลิตอย่างเดียวทุกคนต้องมีส่วนร่วมหมดผู้บริโภคผู้เก็บขยะท้องถิ่นเป็นแบบนั้นเพียงแต่ว่าหลักการนี้ชูลงผู้ผลิตเป็นหลักก่อนเพราะอะไรเพราะผู้ผลิตมีอำนาจในการปรับเปลี่ยนการใช้บรรจุภัณฑ์ของตัวเองเขาจะมองพอยตรงนั้นนะคะเขาสามารถจะเปลี่ยนแพคเกจจิ้งอันนี้เพราะว่ากลไก EPR เนี่ยมันจะพยายามจะจูงใจให้เขาหันไปใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นถ้าคุณใช้คุณจ่ายค่าธรรมเนียมถูกลงเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นหลักการแบบนั้นถ้าคุณยังใช้ขวด PET ที่มันฉีดสีอยู่สกรีนขวดอย่างเงี้ยส่วนนึงอาจจะถูกแบนไปด้วยซ้ำนะคะแต่คุณต้องจ่ายแพงกว่าการที่คุณใช้ขวดเพชรแบบใสอย่างเงี้ยนะคะและถ้าพวกร้านรายย่อยสมมติร้านคาเฟ่ที่เขาก็มีแก้วกาแฟใช้แล้วทิ้งอะไรต่างๆมากมายพวกนี้จะถูกรวมอยู่ในนี้ด้วยไหมคะรวมด้วยค่ะแต่ว่ากลุ่มบรรจุภัณฑ์ที่ร้านค้ามาซื้อจากร้านขายบรรจุภัณฑ์หรือจากห้างค้าปลีกเนี่ยแบรนด์โอเนอร์มันจะกระจายเป็นรายย่อยเยอะแล้วนะคะซึ่งเราตามไม่ได้ก็อาจจะจ่ายตั้งแต่ต้นทางก็คือผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์นั่นแหละครับซึ่งตอนนี้ก็ปวดหัวนะครับอาจารย์เพราะว่าแก้วกาแฟพลาสติกแก้วคาเฟ่มันมีหลายแบบมากเลยค่ะผมจะตอบลูกเพจเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะบอกให้เขาแยกยังไงบางอันก็จริงๆในกฎหมายเราเสนอให้ใส่เครื่องมือเพิ่มเติมขึ้นไปคือการแบนด้วยนะคะครับคือบางตัวอย่างกล่องโฟมมันควรแบนมันไม่ต้องใช้ EPR เพราะว่ามันปนเปื้อนสูงมันเก็บกลับยากเนาะแก้วเพชรอาจจะแบนก็ได้หรือจะให้ผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์จ่ายแพงขึ้นก็ได้ถ้าเทียบกับ PP PP Recycle ได้มีโรงงานรับซื้อเนาะก็ทำให้มีการปรับละราคากลไกตลาดว่าแก้วเพชรต่อไปนี้ราคามันจะแพงขึ้นนะเพราะบวกค่าจัดการมันก็จะจูงใจให้ร้านกาแฟหันมาใช้แก้ว PP มากขึ้นให้ความรู้พื้นฐานนิดนึงครับก็คือว่าแก้วกาแฟที่ทุกคนดื่มกันทุกๆวันตามคาเฟ่เนี่ยนะครับจริงๆแล้วแต่ละร้านอาจจะเป็นวัสดุไม่เหมือนกันก็ได้เห็นเขาเป็นแก้วใสๆเหมือนกันนะครับก็จะมีตั้งแต่แก้ว PET คำว่าแก้ว PET แก้วเพชรเนี่ยคนอาจจะเฮ้ยก็เหมือนกับขวดเพชรขวดน้ำดื่มเราก็เห็นเราก็แยกขายแยกรีไซเคิลได้แต่จริงๆแล้วมันเพชรเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ถูกรีไซเคิลรวมกันนะครับเพราะฉะนั้นแก้ว PET ใสๆที่ตามคาเฟ่ร้านสวยๆแก้วร้านที่มีแก้วสวยๆใสๆต่างๆเนี่ยมักจะเลือกใช้แบบเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นวัสดุที่มักจะไม่ถูกรีไซเคิลนะครับก็คือถูกทิ้งไปฝังกลบเอาง่ายๆว่าซาเล้งไม่รับซื้อสังกอบไม่รับซื้อนะครับแล้วก็จะมี PP ก็จะเป็นแก้วที่มันขุ่นหน่อยอันนี้ยังสามารถที่จะเข้าสู่ระบบการรีไซเคิลได้คือซาเล้งยังซื้ออยู่นะครับแล้วก็จะแตกไปอีกจะมี PLA อีกนะครับซึ่งก็บอกว่าเป็นก็มีบ้างไบโอพลาสติกPLA ก็บอกว่าเป็นไบโอพลาสติกบางทีก็เคลมว่าย่อยสลายได้ตามธรรมชาติซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรต่างๆที่มันจะสามารถย่อยได้จริงนะครับซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้สามารถย่อยได้ก็ได้นะครับอย่างเคส PLA ที่มันเพนพอยต์คือมันไม่มีปลายทางให้เขาจริงๆเนาะคือ PLA มันพลาสติกมันทำมาจากอ้อยมันสำปะหลังมันดูดีนะคะมันดูเหมือนทำมาจากวัสดุธรรมชาติแต่มันถูกออกแบบให้มันย่อยสลายในสภาวะที่เป็นโรงปุ๋ยหมักเชิงอุตสาหกรรมซึ่งตามสแตนดาร์ดเนี่ยมันต้องใช้อุณหภูมิสูงมากกว่า 50-60 องศาอยู่ในนั้นประมาณ3เดือน 3-6 เดือนจนมันย่อยจริงๆเนาะทางธรรมชาติจริงๆแต่บ้านเรามันคือบ่อขยะไงคือมันไม่มีปลายทางที่มันรองรับแก้ว PLA ทีนี้ถ้ามันมีระบบ EPR ผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์เนี่ยที่ผู้ผลิตแก้ว PLA นะคะเขาต้องจ่ายเงินให้กับกองทุนหรือว่าระบบ EPR เราจะมีเงินค่ะ
เข้าไปช่วยทำให้เกิดโรงปุ๋ยหมักเชิงอุตสาหกรรมขึ้นค่ะ ครับ แล้วก็จัดระบบเก็บแยกไปเลย อาจจะต้องให้แก้ว PLA ฉีดสีมันต่างกัน เช่นแก้วสีเขียวประชาผู้บริโภคก็แยกถูกแล้วแก้วนี้ต้องทิ้งแบบนี้ แล้วท้องถิ่นก็ไปเก็บใช่ท้องถิ่นก็ไปเก็บแล้วก็ไปสู่โรงปุ๋ยหมักเชิงอุตสาหกรรม ซึ่งมีเอกชนเนี่ยมาทำช่วยให้มันเกิดปลายทางรองรับมันก็จะเกิดระบบจัดการได้ไงเพราะพี่คนน่ะจ่ายให้เกิดการลงทุนอินฟราสตรักเจอร์ตั้งแต่ตอนแรกจากผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์ผู้ซื้อบรรจุภัณฑ์ก็จ่ายด้วยแน่นอนผู้บริโภคก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นด้วยแต่ถ้าคุณไม่อยากจ่ายค่าแก้วเพิ่มคุณก็พกแก้วส่วนตัวมาสิที่ร้านกาแฟใช่ไหมคะคุณก็ไม่เสียของไทยเราตอนนี้กำลังจะเป็นกฎหมายใช่ไหมครับใช่ค่ะเราจะเรียกเขาว่าอะไรครับกฎหมายนี้ถ้าชื่อเต็มร่างพระราชบัญญัติการจัดการบรรจุภัณฑ์อย่างยั่งยืนค่ะบรรจุเครื่องมือต่างๆที่มันไม่ใช่แค่ EPR ครับมันที่บอกมันอาจจะมีมาตรการแบนการเก็บค่าธรรมเนียมสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นสำหรับกรณีกลุ่มที่มันเราคิดว่ามันรีไซเคิลไม่ได้อยู่แล้วลงทุนปลายทางก็ไม่ได้ก็อาจจะมีการเก็บเข้ากองทุนสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไปช่วยระบบคลีนอัพแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะประเด็นตรงนั้นครับมีความยากลำบากหรือว่าติดขัดอะไรตรงไหนเป็นพิเศษครับหรือว่าเราได้เห็นการเริ่มและของในองค์กรยังไงบ้างที่เป็นตัวอย่างครับเผื่อว่าใครที่ดูอยู่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจเขารู้สึกว่าฉันต้องเตรียมตัวยังไงจะต้องเริ่มยังไงบ้างค่ะก็เห็นความตื่นตัวเนาะของภาคเอกชนมากขึ้นแบรนด์ global brand เนี่ยตื่นตัวมากทั่วโลกเขารู้แหละเขาใช้เรื่องของ EPR มาอยู่แล้วเขามีมาตรการต่างๆที่เขารู้ว่าถ้าใช้แล้วมันจะเวิร์กเพราะเดิมเนี่ยอย่างเคยทำเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์เนาะซึ่งถ้าภาคเอกชนน่ะไม่เห็นด้วยหรือไม่เข้าใจหลักการ EPR เนาะเขาก็จะคัดค้านเขาก็จะล็อบบี้ให้มันตกไปแต่ว่าถ้ากรณีบรรจุภัณฑ์เนี่ยถ้าแบรนด์เอาด้วยเนี่ยเราก็เอกชนเขาเห็นด้วยเนี่ยมันก็ทำให้กระบวนการผลักดันกฎหมายเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นเขาต้องขยับยังไงก่อนบ้างครับอาจารย์เช่นฉันต้องไปตั้งกล่องรับบรรจุภัณฑ์ชั้นตามซุปเปอร์มาร์เก็ตไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคือวิธีที่เริ่มต้นตอนนี้จริงๆภาค EPR ภาคสมัครใจทำมาหลายปีแล้วค่ะแต่ว่าภาคสมัครใจอ่ะมันไม่ค่อยเวิร์กคือคำว่าสมัครใจค่ะจริงๆแล้ว EPR มันจะต้องบังคับทุกเจ้าผู้ผลิตทุกแบรนด์เข้ามาลงขันกันมันจะได้เงินก้อนหนึ่งมันจะทำอะไรได้มากกว่าถ้าภาคสมัครใจคือได้ไม่กี่รายที่มีใจเพื่อสิ่งแวดล้อมแล้วลงทุนในเชิงระบบอินฟราซึ่งมันคอสมันสูงมากเพราะทำกันไม่กี่รายเพราะฉะนั้นมันจะมีข้อจำกัดในการทำภาคสมัครใจอยู่ถึงบอกว่าเราคงต้องเร่งเรื่องของการออกกฎหมายขึ้นมาเพื่อให้ผู้ผลิตทุกรายเนี่ยเข้ามาช่วยกันลงขันและสื่อสารสร้างความตระหนักให้กับประชาชนผู้บริโภคว่าต้องให้ความร่วมมือในการแยกขยะส่งคืนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วเข้าระบบการจัดการของผู้ผลิตด้วยครับต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับผู้ผลิตตอนนี้ก็ต้องเข้ามาศึกษาทำความเข้าใจเรื่องร่างกฎหมายนี้แล้วก็เตรียมความพร้อมก็พยายามบอกทุกเวทีว่าให้คุณกลับเข้าไปดูเลยว่าตอนนี้คุณสำรวจตัวเองคุณใช้อะไรอยู่แล้วมันรีไซเคิลได้หรือไม่ได้ถ้ามันรีไซเคิลไม่ได้คุณเปลี่ยนได้ไหมคุณเรียกมองหาซัพพลายเออร์ใหม่ได้ไหมคุณเปลี่ยนได้ไหมคือพอผู้ผลิตขยับแล้วเนี่ยซัพพลายเออร์ต้องขยับตามไงคะครับผมจะคลอดเมื่อไหร่ครับกฎหมายนี้อีกสัก 2-3 ปีเนี้ยค่ะคือมันกระบวนการออกกฎหมายบ้านเรามันช้ามากๆค่ะพี่ผลักดันเนาะมันไม่ใช่แค่ร่างการจัดการบรรจุภัณฑ์ปัญหาเรื่องฟู้ดเวสต์เสื้อผ้าขยะเสื้อผ้าไปไหนขยะก่อสร้างมันมีขยะอิเล็กทรอนิกส์คือมันมีหลากหลายมากแต่ตอนนี้ภาครัฐเนี่ยจะดันกฎหมายแก้ทีละตัวค่ะซึ่งมันไม่ทันไงคือพรบบรรจุภัณฑ์แก้บรรจุภัณฑ์ e-waste ก็แก้มัน e-waste อันนี้แค่2ตัวนี้ค่ะ e-waste ผักมา10 กว่าปียังไม่คลอดเลยค่ะแล้วก็จะมีเรื่องซากรถยนต์อย่างเงี้ยรถยนต์เก่ายางรถยนต์เก่าจัดการยังไงอันนี้คือเราทิ้งระเบิดเวลาไว้เต็มเลยค่ะซึ่งตอนนี้ก็เลยกำลังผลักดันเรื่องเป็นกฎหมายแม่บทค่ะเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนคือออกพรบฉบับเดียวแล้วให้ออกกฎหมายลูกเอาหลักการ EPR เข้าไปจับได้แต่ละ product มันก็จะได้เป็นทางลัดไงช็อตคัทเนาะอันนี้กำลังทำตัวนี้อยู่ค่ะขยะอินทรีย์มีกฎหมายหรือยังครับไม่มีมันอยู่ในขยะมูลฝอยค่ะe-waste ก็อย่างที่อาจารย์บอกก็ผลักดันมาหลายปีแล้วก็ยังไม่คลอดแล้วทางออกมันจะต้องอยู่ตรงไหนครับอาจารย์ก็มาช่วยพี่ผลักดันให้ร่างกฎหมายแม่ค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถจะพึ่งเรื่องของการสร้างจิตสำนึกได้อีกต่อไป
คือมันสำคัญแต่มันไม่พอค่ะถ้าเรามองไปต่างประเทศว่าเขาจัดการขยะอย่างมีได้ประสบความสำเร็จเขาไม่ได้พึ่งแค่การสื่อสารสร้างความตระหนักไงเขามีกลไกอย่างที่บอกมาใช้ทั้ง EPR เขามีเรื่อง landfill ban ด้วยนะห้างกำหนดให้ของเสียบางประเภทเนี่ยไม่ให้ท้องถิ่นเอาไปฝังกลบบางประเทศเนี่ยเขาจะคอนเซิร์นเรื่อง food waste ก็ห้ามเพราะว่า food waste จริงๆเอาไปทำปุ๋ยได้มันเอาไปใช้ประโยชน์ผลิตไบโอแก๊สก็ได้มันไม่ควรเอาไปฝังกลบแล้วเกิดก๊าซมีเทนหรือยางรถยนต์ยางรถยนต์เก่ามันย่อยสลายยากมันเบลกี้ก็ไม่ควรเอาไปฝังกลบมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะของประเทศอื่นๆที่น่ายกตัวอย่างไหมครับหลักการพื้นฐานคือเหมือนกันทุกประเทศเขาจะใช้หลักการที่เรียกว่า waste hierarchy อะค่ะอันนี้คือเขียนอยู่ในกฎหมายเลยนะคะลำดับชั้นของการจัดการขยะที่เคยเห็นไหมคะที่มันเป็นรูปพีระมิดกับหัวนะคะซึ่งเน้น prevention ก่อนคือตรงนั้นน่ะทุกประเทศเขาจะมีตรงนั้นค่ะแต่ประเทศเรากับหัวกับหางเขาค่ะเราเขียนว่าเก็บขนกำจัดขยะเราไปตรงข้ามกับประเทศต่างประเทศเขาอะค่ะนี่คือสิ่งสำคัญที่ว่าเราอะล้าหลังมากในเชิงกฎหมายนะคะสามเหลี่ยมกับหัวก็คือเน้น prevention ก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดขยะก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ reduce recycle ลดการใช้แล้วก็ค่อยมา recycle แล้วสุดท้ายก็น่าจะเป็นแล้วก็คือถ้า recycle ไม่ได้ค่อยเป็นพลังงานใช่ไหมคะ energy recovery แล้วค่อยไปกำจัดด้วยการฝังกลบหรือไปเผาให้น้อยที่สุดของเราไปอันล่างก่อนเลยเราจำไปเรื่องเผาก่อนเลยไปบอกขยะเสร็จแล้วมาเผาแล้วค่อยมาส่งเสริม recycle มันถึงเน็ตแป๊กอะค่ะมันไปต่อไม่ได้เพราะเราไม่ได้เน้นลดก่อนคือเราไม่ได้เน้นป้องกันที่จะสร้างภาระให้กับปลายทางคือท้องถิ่นค่ะเราไม่ได้เน้นลดเรายังเห็นคนยังใช้พลาสติกอย่างฟุ่มเฟือยมากๆอย่างเงี้ยเป้าประสงค์หรือ ultimate goal ของกฎหมายก็คือของการเรื่องของการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติบทบาทของภาครัฐมันคือต้องออกแล้วก็บังคับใช้มาตรการที่มันจะจูงใจทั้ง carrot and stick อะค่ะทั้งควบคุมและก็ส่งเสริมให้ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคเนี่ยเขาปรับวิถีพฤติกรรมเดิมๆอะให้ไปสู่เรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนให้ได้อะค่ะสนับสนุนโดยศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการของเสียเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมทีนี้มาคุยกันถึงเรื่องนโยบายที่เราได้เห็นข่าวกันเร็วๆนี้นะครับนั่นก็คือของกทมนะครับที่จะเริ่มมีการเก็บแยกขยะแล้วนะครับโครงการบ้านนี้ไม่เทรวมใช่ไหมครับซึ่งอาจารย์กุ๊กก็อยู่ในทีมที่ผลักดันโครงการตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับคุณก้องก็ดูขบวนตั้งแต่ตอนแรกเหมือนกันผลักดันแคมเปญไม่เทรวมเนาะครับในเป็นตัวแทนของประชาชนแล้วกันครับเข้าไปฟังว่าจะยังไงแล้วก็เอามาเล่าต่อนะครับแต่ว่าอยากให้อาจารย์กุ๊กอัปเดตนะครับว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรได้จะเกิดระบบอะไรยังไงขึ้นก็เริ่มมาตั้งแต่แบบซอฟต์ๆก็คือขอความร่วมมือที่ตอนแรกบอกแล้วไม่ค่อยได้ผลเนอะแต่เขาก็จะมีการสร้างความร่วมมือแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะอย่างเช่นแคมเปญไม่เทรวมเนี่ยเขาก็จะให้สำนักงานเขตเนี่ยเพิ่มให้มีการแมทชิ่งระหว่างร้านอาหารเขาจะเริ่มจากร้านอาหารที่มีขยะอาหารเยอะเนอะแมทชิ่งกับเกษตรกรมันทำให้กทมสามารถจะลดขยะอาหารไปได้ส่วนหนึ่งเลยนะคะรู้สึกจะ500 ตันต่อวันนะโดยประมาณนะคะแต่ตอนนี้ก็ผลักดันว่าถ้าไปมากกว่านี้ล่ะทำอะไรได้บ้างนะคะคือเดิมเนี่ยกทมเนี่ยเขามีแผนที่จะปรับเพิ่มค่าธรรมเนียมเก็บขนกำจัดมูลฝอยมานานหลายยุคหลายผู้ว่าหลายสมัยแล้วล่ะค่ะเดิมสมัยก่อนเนี่ยเคยเก็บที่40 บาทต่อเดือนนะสำหรับครัวเรือนเนาะแต่ว่ามาผู้ว่ายุคนึงเนี่ยลดเหลือ20 บาทหลังจากนั้นไม่กล้าปรับขึ้นอีกเลยค่ะเกือบ20 ปีนะคะเกือบ20 ปีแล้วเราจ่ายถูกกว่าต่างจังหวัดคิดดูกทมเนี่ยเขาเคยบอกว่าต้นทุนเฉลี่ยต่อบ้านเนี่ย241 บาทต่อเดือนนะแต่ทุกบ้านจ่าย20 บาทแต่ประชาชนก็จะมักจะเรียกร้องให้มาเก็บทีขึ้นเก็บแยก โดยที่ไม่ได้มองว่าฉันจ่ายอยู่เท่าไหร่แล้วจำนวนบ้านที่เพิ่มขึ้นอีกโอ้โหมหาศาลทราบว่ารู้สึกจะประมาณ2 ล้านครัวเรือนแล้วมั้งที่เพิ่มแต่ว่าลดขยะเท่าเดิมคนเท่าเดิมนะที่เก็บ20 ปีที่แล้วก็อย่างนั้นโครงสร้างไม่ได้ถูกปรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย 7,000 ล้านบาทต่อปีนะกทมแต่ว่าเก็บจากได้รายได้จากค่าธรรมเนียมแค่500 ล้านบาทเองค่ะมันไม่สมดุลกันมากๆเลยที่เหลือคือภาษีใช่ค่ะที่ไปสนับสนุนตรงนี้ใช่ค่ะแล้วมันก็ไม่แฟร์เนาะบ้านเราแยกขยะทำไมเราต้องเสียแล้วก็ไปช่วยกับคนที่ไม่แยกขยะด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะครับ
เขาก็เลยอยากจะปรับเพิ่มขึ้นจาก20เป็น80ก็จะมีคนค้านกันเยอะมากเขาก็เลยตั้งคณะกรรมการมาทบทวนอัตราค่าธรรมเนียมว่าจะเดินหน้าต่ออย่างนี้ดีไหมก็เลยได้โอกาสไปเสนอหลักแนวคิดเรื่องของ pay as you throw เข้าไปนะคะหลักการจ่ายค่าขยะตามปริมาณที่ทิ้งแต่เนื่องจากว่ากฎหมายเรื่องขยะมูลฝอยของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เปิดให้ใช้หลักการนี้อย่างเต็มที่เหมือนต่างประเทศนะคะก็เลยบอกว่าเราไปลองดูตัวอย่างของเคสต่างจังหวัดก็ได้บางเทศบาลตำบลเวียงเทิงเนี่ยเขามีการแยกติดธงบ้านไหนแยกขยะดีตามหลักกฎเกณฑ์ที่เทศบาลกำหนดติดธงเขียวจ่ายถูกมาก10 บาทบ้านไหนไม่แยกขยะจะต้องส่งเศษอาหารให้เทศบาลจัดการจ่าย100 บาทต่อเดือนทุกคนเป็นธงเขียวหมดเลยทำมาแล้วที่อำเภอนี้ที่เทศบาลตำบลเวียงเทิงแล้วจริงๆก่อนนั้นมีที่อบตอันนั้นอยู่ที่เชียงรายค่ะแล้วก็มีอบต.ดอนแก้วค่ะเราจะเรียกว่าเป็นถ้าไม่ได้เป็นไปตามหลักการpay as you throw แบบเป๊ะๆแต่ว่ามันสะท้อนว่าบ้านไหนเขาเรียกว่าตามรูปแบบการจัดการของบ้านนั้นบ้านไหนแยกขยะตามหลักเกณฑ์ที่ท้องถิ่นกำหนดจ่ายถูกกว่าบ้านที่ไม่ได้แยกขยะเอาอย่างนี้ละกันเราหลักเกณฑ์ความแตกต่างของค่าธรรมเนียมเนี่ยมาใช้จูงใจให้คนแยกขยะมากขึ้นก็เลยมาเสนอกทม.แล้วเขาก็รับลูกด้วยแต่แน่นอนโจทย์ยากคือกทม.ไม่เหมือนต่างจังหวัดที่เทศบาลเล็กๆเนอะมันคือมหานครที่คนอยู่ประมาณ10 ล้านคนหลากหลายพฤติกรรมขยะหลากหลายมันก็เยอะเพราะมันเป็นโจทย์ยากมากที่เขาต้องดีไซน์ระบบเตรียมพร้อมเพิ่มเติมมากขึ้นแต่ข้อดีมาทำในยุคนี้ที่มันมียุคดิจิทัลเนาะแอปพลิเคชันชาวบ้านก็ผ่านโควิดที่ติดตั้งโหลดแอปเป๋าตังมาแม้กระทั่งผู้สูงอายุก็เคยใช้แอปอย่างเงี้ยทำให้คนเนี่ยมีเข้าถึงเทคโนโลยีมากขึ้นเขาก็เลยใช้แอปพลิเคชันเข้ามานะคะบ้านไหนมั่นใจฉันแยกขยะได้ตาม4 ประเภทที่กทม.กำหนดก็คือรีจิสเตอร์ลงทะเบียนว่าบ้านฉันแยกขยะก็จะได้สติกเกอร์มาแปะพนักงานมาดูก็เห็นแปะอยู่แล้วก็พนักงานเก็บขยะก็จะคอยดูใช่ไหมคะว่าแยกหรือเปล่าแล้วก็ต้องดีแคลร์คือส่งรูปภาพหลักฐานว่าแยกขยะจริงๆเชื่อมโยงหลังบ้านกับแอปพลิเคชันของบริษัทที่เขาทำเรื่องรับซื้อขยะ Recycle อยู่ค่ะพอมันมีข้อมูลสื่อถึงกันแล้วเนี่ยกทม.ก็เช็คได้ว่าบ้านนี้แยกขยะจริงๆคือไม่ต้องห่วงว่าคุณไปวางแล้วบ้านอื่นเขามาทิ้งปนคุณไม่ต้องห่วงเพราะคุณน่ะดีแคลร์กับกทม.โดยตรงอยู่แล้วใช่ค่ะเขาไม่มาดีแคลร์ที่หน้าถังค่ะทีนี้แต่เขาก็จะมีระบบแรนดอมก็ด้วยการบอกแอปก็จะเตือนว่าให้คุณอัพโหลดรูปแยกขยะเช่นทุก3 เดือนเขาก็จะมีระบบจะส่งไปเตือนซึ่งคนบอกว่าลักไก่ส่งรูปเดิมได้ไหมตอนแรกแยกขยะตอนหลังไม่แยกขยะแล้วได้ไหมมี AI มาจับอีกนะคะก็ใช้เทคโนโลยีมาจับอีกว่ารูปต่างรูปเดิมไม่ได้เนี่ยค่ะเขาก็จะมีขั้นตอนไปแต่กูก็บอกกทม.ว่าแค่ติดตั้งแอปหรือรีจิสเตอร์เนี่ยจริงแล้วมันก็กันคนที่จะอยากจะลักไก่ได้ระดับหนึ่งแล้วนะเพราะจริงๆแล้วว่ามันแกปมันไม่ได้เยอะค่ะเพราะว่าผู้ว่าจะให้ยอมขึ้นแค่60 20กับ60ซึ่งแกปไม่เยอะนี่มันมีผลดีหรือผลไม่ดีฮะจริงๆอยากให้มันเยอะกว่านี้ค่ะเนาะมันจูงใจมากกว่าให้คนสนใจที่จะฉันต้องเริ่มมาแยกขยะเพราะว่าฉันจะประหยัดเงินในกระเป๋าฉันมากขึ้นไงโครงสร้างอัตราค่าธรรมเนียมเดิมเนี่ยจ่ายเป็นแบบฟิกเรทไงรายเดือนซึ่งถ้าไม่ปรับให้มันจูงใจนะพี่ก็เตือนเขาว่าจะกลายเป็นอีกด้านนึงเลยนะเหมือนกินบุฟเฟ่อะเราไปทานบุฟเฟ่เราจ่ายไปแล้วเราก็จะกินเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมถ้าเราเพิ่มจาก20เป็น80ฉันจ่ายไปแล้วฉันจะทิ้งแค่ไหนก็ได้ฉันก็จะไม่สนใจการแยกขยะเราเรียกกลุ่มครัวเรือนเป็นกลุ่มที่1นะคะที่จ่ายแบบนี้แต่กลุ่มถ้าคุณสร้างขยะมากกว่า20 ลิตรต่อวันเนี่ยเช่นกลุ่มร้านอาหารหอพักอพาร์ตเมนต์คอนโดเนี่ยคุณอาจจะเข้ากลุ่มที่2และกลุ่มที่3นี่ระดับห้างเลยมากกว่า1 ลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ยกลุ่มนี้ค่าธรรมเนียมถูกปรับขึ้น 3-4 เท่าค่ะผมชอบไอเดียอันหนึ่งของโครงการนี้ก็คือว่ากทม.พยายามจะให้ทุกคนหาทางจัดการกับขยะด้วยตัวเองก่อนเช่นคุณมีขยะรีไซเคิลคุณแยกไว้คุณเอาไปขายสิคุณเชื่อมต่อกับแอปรับซื้อของเก่าสิหรือว่าถ้าคุณมีเศษอาหารถ้าคุณเป็นองค์กรเป็นธุรกิจคุณเชื่อมโยงกับเกษตรกรก่อนสิหรือว่าเอาไปทำปุ๋ยหมักอะไรก่อนสิเหลืออะไรค่อยเอามาทิ้งให้กับกทม.แบบนี้คือ
ไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนคือแบบคุณอยากทิ้งอะไรมาเดี๋ยวฉันเก็บให้หมดมันภาระเป็นหน้าที่รับผิดชอบของฉันจะดูแลขยะทุกอย่างของคุณแต่นี่คือแบบคุณไปจัดการของคุณให้ดีก่อนแล้วคุณหาอะไรไม่ได้ไม่มีที่ไปจริงค่อยมาให้กทมคือหน้าที่หลักของกทมในการส่งเสริมให้คนจัดการต้นทางคือหาตัวช่วยให้เขาค่ะเราต้องเป็นคนให้ข้อมูลคอนแทคต่างๆทั้งฝั่งเศษอาหารก็ฝั่งขยะรีไซเคิลก็ตามเนาะคือเหลืออะไรที่จัดการได้จริงๆอ่ะค่อยให้กทมเช่นขยะอันตรายขยะติดเชื้อแล้วก็ถ้าเราแยกเศษอาหารรีไซเคิลออกอันตรายออกไอ้ที่เหลือคือขยะทั่วไปอ่ะมันก็จะเหลือน้อยละที่เขาไปจัดการต่อแล้วเขาก็จัดการต่อได้ง่ายขึ้นด้วยคือมันไม่ชื้นไม่เหม็นเนาะเขาก็เอาไปทำเป็นพลังงานได้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับหรือแม้แต่เศษอาหารถ้าสมมติว่าไม่สะดวกหมักปุ๋ยเองที่บ้านอะไรเงี้ยก็พอลงทะเบียนไว้เนี่ยเขาก็อาจจะจัดรูทมาจัดรูทได้ค่ะเรื่องที่มาเก็บขยะเศษอาหารโดยเฉพาะแต่ก็ยังมองว่าในทางปฏิบัติก็อาจจะค่อนข้างยากสำหรับครัวเรือนเนาะเพราะว่าปริมาณน่ะค่อนข้างน้อยเว้นแต่คุณทำให้ทั้งหมู่บ้านน่ะระบบมันไม่เพอร์เฟกต์หรอกสำหรับเมืองใหญ่ขนาดนี้แต่มันเริ่มก็ดีกว่าไม่เริ่มอะไรเลยเราเริ่มที่จะปรับให้มันดีขึ้นเริ่มมีความพยายามมันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเนาะแล้วก็ค่อยๆปรับกันไปค่ะทั้งฝั่งกทมแล้วก็ฝั่งภาคประชาชนเองค่อยๆปรับจูนกันไปค่ะครับผมทำโพสต์เป็นตอบคำถามที่คนมักจะถามเกี่ยวกับเรื่องนโยบายนี้นะครับของคนกทมนะครับว่าบ้านนี้ไม่เทรวมต้องทำยังไงนะครับผมทำไว้ในทั้ง Facebook นะครับเพจก้องกินกรีนแล้วก็ใน X นะครับ Twitter นะครับก็ลองไปดูได้หรือว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากคำถามทิ้งไว้ผมก็จะมาถามอาจารย์กุ๊กต่อ นะครับว่าจะยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าทางแอปแล้วนะครับ BKK West Pay นะครับแล้วก็จะเปิดให้ลงทะเบียนแบบเต็มระบบเลยก็คือวันที่1สิงหาคมนะครับก็จะลงทะเบียนได้ทั้งทางแอปพลิเคชันทั้งทางเว็บไซต์หรือว่าไปที่สำนักงานเขตก็ได้นะครับหรือว่าจะให้พี่ที่เขามาเก็บค่าขยะที่บ้านเราเนี่ยเขาลงทะเบียนให้ที่บ้านเราเลยก็ได้เขาก็จะมีเครื่องเป็นแฮนด์เฮลมาเลยอันนี้ก็เพิ่งทราบก็อำนวยความสะดวกดีนะคะแล้วก็เห็นบอกว่าอัตราค่าธรรมเนียมใหม่น่าจะเริ่มใช้บังคับใช้ตุลาปลายปีนี้ค่ะน่าจะบังคับใช้ได้ครับผมก็เตรียมความพร้อมกันไปค่ะครับผมแต่คาดหวังว่าถ้ากทมเริ่มแล้วได้เนี่ยท้องถิ่นอื่นก็ต้องเริ่มได้ด้วยเรามองอย่างนั้นด้วยนะคะเอฟเฟกที่มันแบบ spill over effect เป็นตัวอย่างที่แบบมีคนกล้าขึ้นมาเปลี่ยนแปลงระบบเดิมอย่างเงี้ยครับในฐานะที่อาจารย์กุ๊กอยู่ในเบื้องหลังในการผลักดันให้เกิดโครงสร้างการแยกขยะขึ้นนะครับแล้วก็เจอปัญหาอะไรต่างๆมากมายอาจจะเป็นคำถามสุดท้ายก็ได้ครับว่าอาจารย์กุ๊กคิดว่าอนาคตเอาปัจจุบันก่อนผมแบ่งเป็น2คำถามนะปัจจุบันคือเราแยกขยะกันได้ดีแค่ไหนนะครับและอนาคตหรือว่าภาพที่อยากจะเห็นหรือว่าความเป็นไปได้ในเรื่องของการจัดการขยะของประเทศเนี่ยอาจารย์กุ๊กมีมุมมองยังไงภาพปัจจุบันเอาจากที่เราดูสังเกตระบบสังคมไทยมาแล้วกันเนาะคนเมืองตื่นตัวเรื่องแยกขยะมากขึ้นเนาะหรือแม้กระทั่งผู้ผลิตหรือเอกชนอย่างเงี้ยอย่างผู้ผลิตเครื่องแปลงเศษอาหารเป็นปุ๋ยหมักก็มีหลายเจ้ามากขึ้นเดี๋ยวนี้ไปอีเวนต์นี่มีหลายยี่ห้อมากหรือผู้ประกอบการที่มาฝั่งรับซื้อขยะรีไซเคิลก็เพิ่มมากขึ้นคือเราเห็นการตื่นตัวทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมค่ะภาคประชาสังคมมาเยอะมากแต่ที่ขยับช้าคือภาครัฐนะคะทำไมเราจะต้องมาผลักดันกฎหมายซึ่งจริงๆบางคนถามคือกูเคยเห็นมีรัฐบาลเดนมาร์กเขามาคุยกับกูเรื่องนี้แล้วกูบอกกูกำลังทำเรื่องนี้อยู่เขาก็เซอร์ไพรส์มากเลยนั่นมันหน้าที่ของภาครัฐไม่ใช่หรอเราก็บอกก็คือเขาก็ยังไม่ได้ขยับอะไรเราก็เลยขยับรอไว้ก่อนนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือเราเห็นแล้วเราว่าประเทศเรามันต้องมุ่งไปทางนี้เราต้องมีกรอบกฎหมายในเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนไม่งั้นนะเราก็จะจัดการปัญหาขยะไม่ได้อย่างแท้จริงนะคะเราก็อยากจะคาดหวังหรืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกันผลักดันกฎหมายกับเรานะคะเชิงกฎหมายเนี่ยรัฐจะไม่สามารถทำอะไรที่นอกเหนือจากกฎหมายให้อำนาจไว้ได้ไม่เหมือนกับเอกชนเสรีทำได้ทุกอย่างเว้นแต่ว่าถ้ามีกฎหมายบังคับห้ามทำเขาถึงทำไม่ได้มันหลักคิดมันต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้รัฐเข้ามาแก้ปัญหาขยะมูลฝอยได้อย่างจริงจังเราก็ต้องเขียนกฎหมายให้เขาว่าทำได้ดีขึ้นเขามีเครื่องมือที่จะจัดการมันได้ดีขึ้นกว่านี้ที่ไม่ใช่โยนให้ท้องถิ่นจัดการอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็เป็นประเด็นที่อยากจะฝากไว้ช่วยกันผลักดันกฎหมายใหม่ครับผมก็อย่างที่อาจารย์กุ๊กบอกนะครับหวังว่าการ
แก้ปัญหาเรื่องขยะจะไม่ใช่การขอความร่วมมือการรณรงค์เพียงอย่างเดียวอีกต่อไปนะครับก็จะต้องใช้เรื่องของการผลักดันกฎหมายเข้ามาด้วยแล้วมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันคาดหวังผลได้ดีและเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนวันนี้ขอบคุณอาจารย์กุ๊กมากๆนะครับผม ค่ะ สวัสดีค ค่ะ รับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังก้องกินเกรนทอล์กนะครับถ้าชอบฟังความรู้แนวคิดและการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อโลกจากผู้คนในหลากหลายวงการแบบนี้ก็ฝากกดติดตามได้ที่ช่องก้องกินเกรนในทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram และก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ